ดีครับวันนี้เราไปลากรถนิสสันมาร์ทคันดำนี่มานะครับผมนิสสันมาร์ทก็คืออาการสตาร์ทแล้วมีเสียงนะครับผมเพราะว่าสายพานขาดนะครับผมไม่รู้ว่าขาดได้ไงไม่รู้ว่าคอมน็อกหรือว่าไดชาร์จน็อกนะครับผมเราก็เลยลากมาที่อู่กันนะครับผมเดี๋ยวผมถอดช่างลงท้ายให้ผมเอ็กซ์สันต้นนาปลอมทำไมผมจัดมือไม่ได้ วิดีโอสอนถอดก็คนในบ้านเนี่ยเคยถอดอยู่วิดีโอสอนถอดก็มีสอนตรงนี้ก็มีมันวะมีวิดีโอสอนเนี่ยเคยถอดอยู่คันนี้วิดีโอสอนถอดก็มีแล้วแต่พอจะมาถอดจริงๆก็ทำไมมันเอามือเข้าไม่ได้วะคันนี้ปกติผมก็เอามือเข้าตรงนี้เต็มเลยเสียงอะไรนั่นกันมันเสียงอะไรมันร่วงได้จังหวะแล้วขั้นแรกเราจะถอดสายพานออกแล้วผมแล้วก็มาดูว่ามันติดปัญหาอะไรครับเดี๋ยวช่างลงหยุดชั่วคราวก่อนหยุดชั่วคราวมาเป็นยุ่ยแบบสายพานก็ใหม่ว่าใหม่ตกร่องไงถ้าขาดมันต้องขาดจากตรงกลางนี้มันน่าจะตกร่องน่าจะโดนหินแล้วก็ข้ามร่องมาเดี๋ยวเราจะหมุนดูอื่นก็ไม่มีปัญหาคอมละไม่มีปัญหาก็เดี๋ยวผมว่าน่าจะโดนหินแล้วก็ทำให้สายพานน่ะมันกระโดดข้ามร่องนะผมข้ามมา1 ร่องแล้วร่องนี้มันก็โดนซ้อจนขาดคิดว่าอย่างนั้นอุปกรณ์ข้างในเนี่ยมันไม่เสียหายครับผมก็ไม่มีตัวไหนชำรุดเบื้องต้นเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสายพานให้ใหม่นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวดูเดินตามช่างไป เ
สันมัดใส่ไปหลังใส่ใส่ยากอะไรเกิดขึ้นแล้วมันจะมีเดือยเป็นเหมือนเดือยครับผมก็เลยเหมือนเดือย ยังไม่เข้าร่องครับตีนร่อง